นี่ครับหินอะไรตั้งแต่ปู่ผมคิดได้ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดครับตอนนี้ผมอายุ38มันแตกเป็นไงครับข้างในครับขีดกระจกเป็นรอยนะครับ